Teacher, sorry, it's okay.อันนี้นักเรียนsorry นะคะ our 40 minutes we couldn't it's 1:37 already so okay ว้าวเฮลี่ปิดไมค์ก่อนเฮลี่ปิดไมค์ ด้วยผิดไว้ด้วย okay so the correct answer is even number 10 นะคะอันนี้นะคะ แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวนะจ๊ะจะอธิบาย นักเรียนปิดไมค์แล้วตั้งใจฟังงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนภาษาอังกฤษกันนะปิดไมค์ตั้งใจฟังให้มันเร็วแป๊บเดียวโอเคแล้วที่จะไปก่อนนะคะเรียนอยู่โพแล้วจ้ะผิดเรียนอยู่2/1เลขที่28ปิดไมค์ด้วยค่ะอันนี้นะจ๊ะ page 9 open your book to page 9 number 1 fill in the missing numbers so I will explain นะคะ so let number 1 fill in the missing tens อันนี้ missing tens so 227 is between 220 and มีคนAnadia please turn off your microphone okay so that we can finish it quickly because we are I think you have class ใช่ไหม so I will 227 is between 222 220 and 230 okay teacher ให้ตัวอย่างนะคะ letter A so 227 is between 220 and 230 นักเรียนตอบเองนะคะ 851 is between แม่คุยทำหน้านี้คุยขึ้นเลข5ต่อไปนักเรียนจะให้teacher จะให้ตัวอย่างนะจ๊ะ number 2 okay number 2 letter A เมื่อกี้ teacher มีตัวอย่างเมื่อกี้นะ148 is between between 140 and 150 okay so มัน148มันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะอยู่ตรงนี้ okay so 148 is nearer to เมื่อกี้เราเรียนอันนี้แล้ว148 is it nearer 140 or 150 okay so 148 is nearer to 150 okay 150 than 140 okay so อันนี้นะคะดูนะจ๊ะเขียนตรงมุมตรงนี้เลย nearest 10 so when we round off this number ดูหลักหน่วย okay so 140 is rounded to the nearest 10 is 150 teacher ทำไมต้อง150แปลว่าเลข8ในหลักหน่วย
มันเกิน5มันมากกว่า5 so 48 will become 40 okay so 150 เข้าใจไหมคะ letter B and C ทำเองค่ะ okay oh it's raining again all right next page 10นักเรียน teacher ให้ตัวอย่างนะคะ activity 10 so these are the numbers given rounded to the nearest 10 okay rounded to the nearest 10 so when we round to the nearest 10 เราต้องดูหลักหน่วยโอเคหลักหน่วยยังไม่ถึง5 so we will write 210 okay okay we cannot go to 220 because the number in one's place is 2 only okay when we go to rounded to the nearest 100 so nearest 100 ไปดูหลัก10นะคะดูหลัก10ดูในหลัก10เลยค่ะหลัก10มันเลขอะไรมัน so it's number 1ถ้าเมื่อกี้เรียนแล้วถ้าเลข1โอเคยังไม่ถึงอะไรนะนับ it's less than 5 so we will round down okay so 212 will round down to 200 นะคะเอาใช่ไหมโอเค all right so this is example of page 10 activity 3 so this one I think it's easy for you to do this one already next number 5 please turn off your microphoneนะคะ okay so I will explain this one color in red the numbers that gives 300 okay when we rounded to the nearest 100 example เราต้องระบายสี wait color in red ระบายสีแดง the numbers that give 300 นะคะ when we rounded to the nearest 100 okay for example 349 นะคะ Anko listen นะคะ 349 when we rounded this one to the nearest 100 it will become 300 okayถ้า we round this one to the nearest 100 it will become 300 because for 49 okay didn't the number in tenth place is less than 5 so this one is 300 okay so นักเรียนต้องระบายสีต้อง color สีอะไรสีแดง so อันนี้นะคะต้องระบายสีแดงนะคะโอเค color is red เข้าใจไหมโอเคสมมติว่า color in green the numbers that give 500 to the when rounded to the nearest 100 okay when we rounded the numbers it gives us 500 when we rounded to the nearest 100 okay
for example ต้องระบายสีเขียวนะคะโอเค for example 465 so when we rounded this one to the nearest hundred it will become 500 โอเคอันนี้ได้500ได้เลย so that means you have to color it green okay color the number green okay teacher how about this one 557 oh when you round this 557มันจะได้เท่าไหร่จะได้600ใช่ไหมคะไม่ตรงระบายสีนะคะโอเคถ้าได้600ไม่ตรงระบายสี only when it reach 300 and 500โอเคถ้าจะได้300ระบายสีแดงถ้าจะได้500ระบายสีเขียวเข้าใจไหมคะ so เราเป็นได้600ไม่ต้องทำอะไรเลยเข้าใจไหมคะใครไม่เข้าใจสมมติว่าอันนี้นะคะ550 when we want this number to hundreds it will become 600อันนี้มันจะ600 so ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องระบายสีนะคะโอเค don't color just color the number when it reach to 300ก็จะได้300 rounding up or rounding down okay 300 color it red when it reach 500 color it green เข้าใจไหมคะถ้าได้300ระบายสีแดงถ้าได้500ระบายสีเขียวโอเคถ้าได้600 700ไม่ต้องทำอะไรเลย alright เข้าใจไหมคะ yes okay yes That's, teacher alright now solve the riddle okay this one is quite tricky okay I will explain it properly round each number to the nearest 10นักเรียนต้อง nearest 10 nearest 10นะคะไม่ใช่100นะคะexample 630 nearest 10 so we ต้องดูหลักหน่วยนะคะ so 638 it will become 640 okay teacher how about this one 272ดูหลักหน่วยค่ะหลักหน่วยได้2เอง so we write the number 270 okay so นักเรียน640ได้ตัวอักษรอะไรบ้าง letter C ได้ letter C 640ได้ letter C ไปหาตรงนี้นะจ๊ะ in the box เลย640 640อยู่ไหนบ้างตรงนี้มี640นักเรียนต้องเขียนตัวอักษร letter C โอเคและต่อไปมี letter 640มิตรงนี้ต้องเขียน letter C เข้าใจไหมคะโอเค next 270 270ได้ตัวอักษรอะไร letter L ไปหา270เลยจ้ะไปหา270 270โอเคอยู่นี่ต้องเขียน letter L โอเคมีอีกไหม270ไม่มีแล้วโอเคและตรงนี้นะคะ703ได้700 this one 700 has letter Y
นักเรียนมีไหละตัว y อยู่นี่โอเค so you have to answer this one this one this one and this one เข้าใจไหมคะนักเรียนมีคำถามไหมคะ Teacher I got it จะสแกนข้างบนงงไหมunderstand ถ้าไม่เข้าใจยกมือนะจ๊ะบอกที่เชื่อหนูไม่เข้าใจเข้าคล่องอะไรคะ yes ตรงนี้ครับข้างบนนะข้างบนเดี๋ยวโอเคข้างบนโอเค we'll go back to โอเคตรงนี้นะคะเข้าดูนี่ in this column you have to round the number to the nearest 10 and in this column you round the numbers to the nearest 100 okay นักเรียนหมายความว่าเลข212เนี่ยถ้าปัดหลัก10ใช่ไหมให้ดูที่หลักหน่วยอันนี้นะปัดหลัก10ให้ดูที่หลักหน่วยนี่อันนี้หลัก10ให้เรียนดูเลขหลักหน่วยคือเลข2ถ้าเลข2น้อยกว่า5ให้ปัดเป็น0พออันนี้ดูเลขหลักร้อยให้นักเรียนมาดูที่เลขหลัก10หลัก10ก็คือเลข1หลัก10เป็นเลข1เลขที่น้อยกว่า5ก็ปัดให้เป็นเลข0ก็คือ200โอเคไหมคะใครสงสัยตรงไหน Teacher โอเค good understand อันนี้สุดท้ายแล้วนะคะอันนี้ไงมากๆ Number 4 ค่ะ Number 4อะไร number 4อยู่ไหนข้างบนข้างบนฟังนะคะ if you round the numbers to the nearest 100 นะคะถ้าได้300ระบายสีแดงโอเคถ้าได้500ระบายสีเขียวโอเคโอเค Teacher ต่อไปนะจ๊ะอันนี้ the last นะคะ last because okay you have to count the objects okay and then for example letter A 1 2 3 4 5 6 7 8 so you have to pair เป็นคู่อันนี้คู่ pair นะคะ 1 and 2 1 and 2 1 and 2อันนี้มันไม่มีคู่ so it means it's a number เลขอะไรคะเลขคี่โอเคเข้าใจไหมคะข้อ B ข้อ C นะคะ let's go ข้อ C ข้อ C เป็นคู่ก่อนโอเค 1 and 2 1 and 2 1 and 2โอ้โหเป็นคู่เลย6 so you have to circle even เข้าใจไหมคะเลขอันนี้ให้นับที่รูปเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็วงกลมโอเคไหมคะวงกลมนะค่ะสรุปวันนี้ทำหน้าบ้างหน้า10กับ11ค่ะหน้า page ทำหน้า10กับ11นะ yes Teacher page 9ต้องทำด้วยไหมคะอะไรนะคะ page เดี๋ยว wait a minute page 9 wait page 9 okay sorry page 9 10 11 okay sorry ค่ะเชิญงง okay 9 10 11 okay เดี๋ยวนักเรียนหมดเวลาแล้วค่ะโอเคเดี๋ยวมีเรียนต่อใช่ไหมคะดิฉันขอ Teacher Goodbye Teacher งงนะคะ Goodbye Teacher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 
นะจ๊ะถาม คู่กับพี่นะอันนี้รู้ใช่ไหม2 4 6 7 7ก็เป็นออดeven number เป็นคู่นะจ๊ะเลขคู่ใช่ไหม Did I say it right ใช่ไหมเลขคู่โอเค even number odd number example 3ไม่มี3 5เป็นเลขอะไร5เลขใช่ไหม odd number odd โอเคanother 6 is it even or odd บายบายค่ะบายบายค่ะโอเคบายบายไม่เชื่อต้องขีดเส้นนะคะฮะอะไรของกวานนะอะไรของกวานเปล่าทำอะไรนะจ๊ะบิวไอ้พวกบิวอยู่ต้องขีดเส้นไหมคะฮะต้องขีดเส้นไหมคะขีดเส้นตรงไหนคะต้องเป็นโจทย์ที่มันเป็นอีเวนต์กับออดนะคะไม่ตรงค่ะได้โอเคนับจำนวนโอเค count the numbers and then goodbyeนี่ชิพี่จะเอาผักทอดมาให้โอเคบายบายนะคะเดี๋ยวทิชเชอร์จะกินข้าวก่อนเรียนเสร็จแล้วอยากกิน Teacher doesn't yet okay บายบาย teacher ทำนะคะทำที่ไลน์โอเคก็ไม่ต้องเสียใจนะคะแค่คุณเอางานมาส่งนะคะstrong bye bye strong you have so